สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและกัลยาณมิตรในเฟซยาย่าทั้งหลายยาย่าก็ไม่ได้เฟซมานานหลายวันเช่นกันที่ไม่ได้เฟซอะมาลิฟที่ยาย่าจะมาลิฟครั้งนี้เพื่อยาย่าจะโชว์บางอย่างให้ดูนะคะ ก็คือเกี๊ยวซ่าย่าดูเกี๊ยวซ่านะคะยาย่าอยากจะบอกว่านี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตในการกินเกี๊ยวซ่าของยาย่านะคะยาย่าก็เลยปรารถนาที่จะมาโชว์เพื่อนๆในลิฟแคมป์นะคะ Hello everybody my friend I would like to eat เกี๊ยวซ่า show you because this is my first time of my life that I can eat เกี๊ยวซ่า and I feel so lucky I feel like I win lottery Bonjour tout le monde, je vous présente gyoza. C'est japonais, je pense. Moi, jamais mangé gyoza en Thaïlande. Jamais. Maintenant, c'est la première pour goûter gyoza dans la vie. C'est ma première. Ma première fois, donc je vous montrer comment je mange gyoza, ok? Attends, il y a la sauce. Je vous montre. La gyoza, c'est comme ça. It's gyoza. It look like this. It's first time in my life that I eat gyoza. C'est gyoza. Moi, je sais, bon chien, bon collade pour manger gyoza parce que jamais, c'est la première fois dans la vie que je peux manger maintenant. Et je sais, j'ai gagné l'auto. C'est comme, c'est pas là gagné l'auto. Ok. รู้สึกว่าเหมือนถูกลอตเตอรี่นะคะรางวัลที่2ก็ได้ที่ได้กินเกี๊ยวซ่าเพราะว่าอยู่เมืองไทยไม่มีโอกาสได้กินเพราะว่าเกี๊ยวซ่ามันจะเป็นหมูซะส่วนมากเพราะย่าไม่สามารถกินได้เกี๊ยวซ่าที่เป็นหมูนะคะอยู่ที่นี่ก็ตั้งนานแล้วก็ไม่ได้กินเกี๊ยวซ่าคือก็ไปไหนมาทั่วแล้วเนาะย่าแต่ว่าไม่มีโอกาสได้กินเกี๊ยวซ่าเหมือนคนอื่นเลยก็จะได้กินแล้วครั้งแรกในชีวิตมีความสุขมากI'm so happy I can eat gyoza now because it's first time in my life I can eat. I can't believe how can I never eat before. Je crois pas comment je peux pas goûter gyoza parce que il y a vendeur gyoza beaucoup en Thaïlande. Ah oui, baby. C'est mon moment. Allez, goûter. Ensemble. แฟนย่าก็จะมาเทสดูนะคะโมชิโมชิอะไรWait, allez bébé. C'est beau? Hai friend กินก่อนนะคะหมูมาเลยมั่ง Ça va bébé? Hein? C'est bon? Ok. C'est maintenant ตายย่านะคะกินเกี๊ยวซ่านะคะนี่ถ้าใครเข้ามาดูลิฟต์แคมป์ย่านี้คนนั้นก็โชคดีเหมือนกันนะคะที่จะได้เห็นย่ากินเกี๊ยวซ่าครั้งแรกในชีวิตเนาะเพื่อนๆอาจจะบอกว่าย่าเชยหายหัวไปไหนมาไปอยู่ในถ้ำหรือเปล่าคนเขากินเกี๊ยวซ่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองที่ประเทศไทยแต่ย่าคนเดียวไม่เคยกินนะคะแต่คราวนี้ย่าสามารถกินได้เพราะมันเป็นเกี๊ยวซ่าผักโอเคตายย่ากินมั่งนะคะTout le monde peut penser pourquoi Yaya jamais mangé gyoza parce qu'il y a beaucoup gyoza en Thaïlande pour vendre. Mais moi, vraiment jamais mangé gyoza. C'est la première fois. Ok, on a some bon chien et bon collade pour manger gyoza. Si quand j'ai mangé gyoza maintenant.Je pense de toi aussi, okay? I'm eating gyoza, but I will think of you too. To everybody who never eat gyoza before, let's eat with me. แต่ย่ากินเกี๊ยวซ่าย่าก็จะคิดถึงเพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่าก็อยากให้เพื่อนๆกินด้วยเนาะมันเป็นเหมือนโชคลาภอ่ะเหมือนได้ถูกลอตเตอรี่อ่ะเจซ่า
c'est ça j'ai gagné l'auto parce que j'ai peur manger gyoza I feel like I win lottery because I eat gyoza alors มากินด้วยกันดูทัวร์กินด้วยกันค่ะมีความสุขอิ่มอกอิ่มใจได้กินข้าวสารโอ้ c'est delicious c'est très bon เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าอ่ะ c'est très bon เกี๊ยวซ่า really delicious เกี๊ยวซ่า c'est Japan c'est la nourriture de japonais Japan comme sushi มากินด้วยกันค่ะโอ้สุดยอดอะไรน้อง ไม่เคยกินไม่เคยกินในครั้งแรกมันเป็นเกี๊ยวซ่าผักนะรู้สึกมันถูกลอตเตอรี่จริงๆอ่ะเจซ่าเจกายเยลอตโตโอปิโตปัสเกอร์เจเปอร์มันจิเกี๊ยวซ่า I feel I win lottery because I can eat เกี๊ยวซ่าเดี๋ยวกินพร้อมกันดูทั่ว1 2 3You can go buy in magazine. No, not magazine. You can go buy in the shop where sell gyoza. It's a Japanese food. Tu peux acheter gyoza dans le magazine and tu peux essayer parce que c'est très bon. C'est la première fois dans la vie pour moi. Manger gyoza. It's my first time in my life I eating gyoza. เป็นครั้งแรกในชีวิตของย่าที่ได้กินเกี๊ยวซ่านะคะรู้สึกว่าแบบโชคดีมากเลยว้าชีวิตเนาะผ่านมาครึ่งของชีวิตนะเพิ่งจะได้กินเกี๊ยวซ่ากับเขานี่แหละ ดูจ้ะกินเยอะc'est bon really delicious ถึงแค่นี้พอดูเสร็จแล้วเกี๊ยวซ่ามันลายอ่ะหรือให้ดูรูปภาพนะโอเคเจลิกาเลผมมันจีเกี๊ยวซ่า I enjoy eat เกี๊ยวซ่า now so muchย่าก็สนุกกับการกินเกี๊ยวซ่ามากๆนะคะแล้วก็มีความสุขมากก็อย่างที่บอกรู้สึกมันได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เพราะว่าคิดตลอดเวลาในสมองเป็น100 ครั้งหรือ 1,000 ครั้งตอนที่อยู่ประเทศไทยหรือว่าจะไปประเทศอื่นหรือที่เคยเห็นที่ไหนก็ตามแต่ย่าไม่เคยกินแต่คิดว่าอยากกินฝันจนแบบฝันมานานว่าอยากกินแต่ไม่มีโอกาสได้กินครั้งนี้คือโอกาสที่ได้กินแฟนซื้อให้นะคะเพราะว่าพอวันกับข้าวจะหมดก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทำให้ได้กินกับข้าวดีๆอีกโอ้ยมีความสุขโอ้ยได้กินของที่ฝันมานานด้วยนะมีความสุขวันนี้คืนนี้นอนหลับฝันดีมีความสุขโอเคถ้าใครยังไม่เคยกินเกี๊ยวซ่าก็ไปลองกินนะคะเพราะว่าเกี๊ยวซ่าอร่อยมากๆเลยขอให้โชคดีกันทุกๆคนค่ะบอนชานบอนคลาด good luck to everybody go get เกี๊ยวซ่าfor manji because c'est très bon it's very delicious thank you for watching สวัสดีค่ะ merci beaucoup bye I feel like I win lottery j'ai gagné l'auto parce que j'ai mangé que ça bye